เสียงสองเสมอนะฉันได้ดอกเนี่ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่จอย thank you raise you ฉันแข่งกับแกเองso finally after one last turn there it was the one place in town where nobody would go not even the Nazi the castle of Croc castle ไม่อ่าน castle ตัวทีไม่มีเสียง it was exactly as Paul remembered เหมือนกับที่เธอจำได้เป๊ะพี่จอยขอบคุณค่ะให้มาเยอะเลยขอบคุณมากเลยค่ะจะถึง90ไหมวันนี้เรามาดูกันฉันตั้งสูงๆไว้ก่อนเดี๋ยวได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรตั้งสูงไว้ก่อน crumbling walls นะคะ crumbling walls the filthy blackened stones the green vines crawling up to the window like thousands of twisted snakes the tower rose up crookedly into the sky oh my god สายเปย์ฉันมาเธอพี่จอยขอบคุณมากเลย thank you ค่ะน่ารักที่สุดมาไม่พูดอะไรด้วยนะแพบอย่างเดียวงี้แหละสายเปย์อะไม่พูดเยอะเจ็บคอ ขอบคุณค่ะพี่จอย so the filthy blackened stone นะคะ filthy แปลว่าสกปรกมากๆ very dirty is filthy ออกเสียงว่า filthy blackened ก็คือมันดำแล้วใช่ไหมมันเริ่มดำแล้วไงมันเริ่มดำมันดำไปแล้วสิstones เห็นไหมเสียงห้อยไม่พูด stone ไม่ใช่นอนหนู stone the green vines crawling up to the windows like thousands of twisting snakes the tower rose up crookedly into the sky what is this place กำลังออกเสียงตามจ้าอุ้ยขอบคุณค่ะออกเสียงตามอ่านตามเลยอ่านตามบ่อยๆเนี่ยจะได้เริ่มจับทางได้เหมือนกันเนาะ what is this place what is this place นี่มันที่ไหนนี่มันคือที่ไหน it's an old castle เห็นไหมคุณเจสไม่อ่าน castle ด้วยนะมันคือการ stress เสียงตรงนี้ castle ได้ยินไหม it's an old castle Paul said nobody ever comes here มีความเมาเลยนิดนึง nobody ever comes here ไม่มีใครมาหรอกที่นี่นะน้องเมียวบอกว่าชอบสำเนียงมากขอบพระคุณค่ะเราจะหลิดไปด้วยกันเยอะๆฉันก็บอกทุกคนนะถ้าใครมาชมสำเนียงดิฉันก็บอกว่าเธอทำได้เธอก็จะหลิดกับฉันไปเยอะๆนะขอบคุณมากเลยค่ะ I can see why ก็โอเคละรู้ละว่าทำไมเพราะว่า nobody's ever come here ไงคือไม่มีใครมาที่นี่หรอกเขามองแล้วเขาก็สภาพอะเนาะเขาบอกโอเคก็เข้าใจแหละว่าทำไมเนาะ Paul didn't mention the dragon and he especially didn't mention the creepy story he'd heard last summer people say that a burned body had been found at the base of the tower the police had searched the property but still had no idea who or what had killed the person เอ็นซาวเยอะเชียวมา Paul didn't mention the dragon dragon นะคะ especially คำนี้ออกเสียงว่า especially มันต่างกันมันอยู่คนละที่แต่มันอันนี้นะ especially ไปด้วยกันนะคะ creepy story have heard about last summer people saying that a burnt body มีศพถูกเผานะจ๊ะอยู่ที่นี่ found at the base of the tower base of the tower คืออะไรก็คือตีนไม่ใช่ตีนสิมันคืออะไรวะ base อะ โอเคของตึกอันแหละที่ต่ำสุดของตึกอะเนาะso the police เห็นไหมคุณเจสก็ไม่อ่านว่า policeนั้นถ้าอ่านอย่างนั้นก็ไม่มีการ stress เลย police เสียงพกเหลือนิดเดียวเห็นปะสังเกตอย่างนี้นะ the police no the police แล้วก็ข้างหลังต้องมีข้างหลังนะคะ the police has searched the property ก็คือนั่นแหละสถานที่ที่นั่นนะคะทรัพย์สินตรงนั้นบริเวณบ้านได้หมดเลย property ก็คือเหมือนกับพวกอสังหา
แต่ทีนี้จะมาแปลว่าอสังหาในคอนเท็กซ์นี้มันก็ไม่ใช่ไงใช่ไหม searched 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 ch ใส่ ed เป็น t นะคะ still had no idea who or what had killed the person. Paul wasn't sure what to make of that story, but this much he knew. The castle was creepier than ever. It was the perfect place for the victor to hide. Castle was creepier than ever. Creepier than ever ก็คือโอ้โหเขาโอเค Paul wasn't sure what to make of that story. What to make of that story ไม่เกี่ยวกับการทำอะไรเกี่ยวกับไอ้นี่นะคะ What to make of หมายความว่าไม่รู้ว่าจะคิดยังไงกับมันI don't know what to make of it เห็นไหมได้ยินเรื่องมาหรือว่าเห็นอะไรแต่มันคือไม่เข้าใจว่ามันยังไงอะไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมัน I don't know what to make of that story ก็คือเรื่องที่ได้ยินมาก็ไม่รู้หรอกนะว่ายังไง but this much he knew แต่สิ่งที่ฉันรู้แน่นอนเนี่ยก็คือ the castle was creepier than ever อีปราสาทเนี่ยมันดูขนหลอนมากกว่าที่เคยเป็นมาเลยนะที่สุดเลยนะตอนเนี้ย so it was the perfect place พี่ครูลิงสวัสดีค่ะมาช้านะวันนี้น่ะ ทวงเลยนะ it was the perfect place for Victor to hide. Elliot swooped down and landed next to Victor. Swoop down ก็คือการบินฉึ่งลงมาบินฉึ่งมาวะเขาเรียกว่าบินฉึ่งไหมบินโฉบ มีการบินโฉบทุกคนการบินฉึ่งนะ บินโฉบลงมาแบบเร็วๆเลยนะคะแล้วก็มาอยู่ตรงข้างๆคุณวิกเตอร์ Paul wondered how she'd do against a dragon. Just then there were footsteps behind them. Paul turned as a masked man with a rifle leaped out from behind a tree. Paul turned as a masked man masked จำได้ไหมเนี่ยคลัสเตอร์อีกละ masked เหนื่อยไหมอ่ะเหนื่อยเนาะ masked man ไม่ได้ตัด k ทิ้ง masked man ดีไหม masked man with a rifle leaped out from behind a tree ขอบคุณค่ะพี่คูลิ่งสำหรับไม่ใช่หัวใจRose thank you นี่เขาก็มีรูปให้ดูประมาณนี้ look at that chapter 8 chapter สุดท้ายละวันนี้หน้าเดียว โอเค2 chapter สุดท้ายso ไปแบบเร็วๆแบบหนึ่งทำไมอีกแล้วล่ะโฟกัสเดี๋ยวนี้นะOkay chapter 8 Don't move the man shouted He pointed a rifle at Victor's chest He wasn't a Nazi He was speaking French and was wearing regular clothes Paul had no idea who he could be He wore a blue scarf across his face like a bandit or a murderer. Ooh. Chest. Shouted. Pointed. เห็นไหมลงท้ายด้วย t ใส่ ed เข้าไปเพิ่มอีก1เสียง Shouted. Pointed. Rifle. ไม่ใช่ไรเฟิลไม่ปืนไรเฟิล Rifle. He wasn't a Nazi. He was speaking French, was regular. คำนี้ผิดบ่อยเหมือนกันนะ regular ไม่ regular ไม่อ่าน regular ด้วยนะคะ regular เห็นป่ะเสียงขึ้นข้างหน้า regular regular ก็คือปกติทั่วไปใช่ไหมเขาก็ใส่สวมเสื้อผ้าปกติทั่วไป clothes Paul had no idea who he could be. He wore a blue scarf ก็คือผ้าพันคอใช่ไหมทีนี้เนี่ย across his face เอาผ้าพันคอห่อหน้าคืออะไรวะก็นั่นเขาก็ปกปิดหน้าอยู่ไง like a bandit ก็คือพวกโจรก็ได้พวกแบบนอกข้อก็ได้พวกที่ทำอะไรแบบมีความลับๆล่อๆbanditเอาไว้ใช้พวกนั้นหรือ murder
murder ไม่อ่านมูเดนะ murder ใครอ่านมูเดวะไม่มีนะ murder นะคะการก็คือฆ่าใช่ไหมใส่ er เข้าไปก็เลยกลายเป็นคนฆ่าก็คือฆาตกรนั่นเอง murderer Paul's heart stopped he must be working for the Nazis he'd collect a big reward for catching Victor and Paul he'd get extra for him Victor tried to talk to him my name is Shut up หุบปากเดี๋ยวนี้ The man said ไม่ใช่ฉันนะ The man said นะคะ His eyes darting all around Is anyone else with you พี่สมเชียนขอบคุณค่ะแถบเก่งมากเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ้ยตาย14,000แล้วว้าย Thank you guys ขอบพระคุณค่ะทุกคนถ้าจะบอก 20,000 เธอก็จะหมั่นไส้ฉันใช่ไหมโอเคไม่เอาแค่นี้ก็พอแล้ว บอกอุ๊ยไหนๆ14,000แล้วเอา 20,000 ละกันอะไรเงี้ยจะได้โดนตีหัวนะโอเคพอแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ so the man said นะคะ shut up his eyes darting all around is anyone else with you darting ในที่นี้คือการมองแบบเลิกลักอะมองซ้ายมองขวามองทุกที่นะคะ all around is anyone else with you anyone else ไม่พูด anyone else ไม่ else นะ else anyone else มีใครอยู่กับเธออีกไหม no Victor said you better hope so now move it the man said you better hope so แกก็ต้องหวังแกมันก็นะบอกว่าไม่มีไงก็ให้มันจริงแล้วกันไม่งั้นโดนแน่เลยนะnow move it ไปพาไปไหนทีนี้ before Paul knew it they'd been shoved through the front door of the castle pushed down a long cold and dark hallway and thrown into a room the door slammed shut Paul's teeth were chattering and not because it was cold in there A foul smell of dead mice and centuries of rot rose up. Ooh. So, shoved ได้แล้วนะเรียนกันมา shoved ก็คือถูกผลักเข้าไปในที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหมเขาก็ไปถูกอยู่ในพาลงไปในhallway นะคะทางเดินที่เป็นไงทั้งหมายความว่ามันยาวไหมมันยาวมันไกลอย่างเงี้ยแล้วมันก็หนาวแล้วมันก็มืดด้วยใช่ไหมแล้วก็โดนยัดไปอยู่ในห้องหนึ่งใช่ไหมคะ slammed shut slammed ก็คือโดนปิดประตูปั้งใส่ Paul's teeth were chattering ปากเธอจะมาแชทอะไรตอนนี้น่ะไม่ใช่นะคือมันแบบมันอารมณ์เนี่ยมันแบบฟันมันแบบนิดหนึ่งเพราะว่าอะไร not because it was cold in there ไม่ใช่เพราะว่ามันหนาวแต่มันเป็นคำนี้ค่ะ foul smells คือกลิ่นที่มันแบบกลิ่นอะไรสักอย่างตายมันกลิ่นแบบมากๆแย่มากๆเหม็นมากๆกลิ่นที่เหมือนกับผิดปกติก็ได้คำว่า foul play รู้จักคำว่า foul play ไหม foul play ก็คือเล่นผิดกฎกติกามันก็จะอยู่แถบนั้นมันไม่ปกติ so the foul smell of dead mice and century of rot rose up หนูก็มันเป็นไงตายมาเป็น century ซะมั้งเนี่ยใช่ไหมตายมาเป็น100 ปีกันแล้วทีเดียว rose ในที่นี้ไม่ใช่ขอโทษค่ะคำว่า rot ก็คือเน่าเปื่อยนะคะ rot เน่าเปื่อย rose ไม่เกี่ยวกับกุหลาบนะ rose มาช่อง2ของคำว่า rise up ก็คือการเหมือนกับขึ้นมาอะไรสักอย่างนะ rose up ก็คือกลิ่นมันขึ้นเข้ามาไงขอโทษทีค่ะมาแล้ว so if this wasn't a dungeon Paul didn't know what it was it felt haunted but right now he wasn't afraid of any dragon or ghost
All he could imagine was Stroop's yellowed eyes and smiling face when he shoved Jared into the back of a truck. If this wasn't a dungeon คือใต้ดินไม่ใช่ basement นะ dungeon เธอต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้มันคือปราสาทดูหนังอะเคยดูหนังใช่ไหมหนังปราสาทใหญ่ๆมันจะมี dungeon ข้างล่างเอาไว้ใส่คนติดคุกก็ได้เอาไว้เก็บพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบสกปรกน่ากลัวหน่อยเขาเรียกว่า dungeon he didn't know what it was it felt haunted นะคะ haunted ก็คือหลอนจังเลยBut right now he wasn't afraid of any dragon or ghost. All he could imagine was Stroop's yellow eyes and smiling face when he shoved Jared into the back of a truck. Paul, Victor said quietly, stay calm. I think I know who that man is. Ooh, stay calm. Paul, ใจเย็นๆฉันว่าฉันรู้นะว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร You do?เห็นไหม You do เธอรู้เหรอนี่ไง I think he's in the resistance I think he's in the resistance เธอ resist แปลว่าต่อต้าน resistance ก็คือพวกต่อต้านภาษาสวยๆเขาจะเรียกว่าอะไรอะไม่ใช่พันธมิตรอะเป็นพวกก็ไม่ใช่กบฏอีกภาษาสวยๆเขาเรียกว่าอะไรบอกหน่อยสิ resistance the resistance Paul asked I thought the Nazis killed them all. Victor shook his head. No, Paul. There are still thousands left. But aren't we on the same side? Yes, Victor said. But they can't trust anyone. We may have stumbled into some kind of resistance hideout. Ooh, this castle? Okay, นี่ก่อนนะ The resistance. พวกฝ่ายหน่วยต่อต้านน่ะเหรอเขานึกว่าโดนฆ่าไปหมดแล้วไม่ใช่นะ shook his head ก็คือสายหัวนะคะ there's still thousands left ยังมีอีกเป็นหลายพันเลยยังเหลืออยู่คำว่า left ในที่นี้ไม่เกี่ยวกับซ้ายใช่ไหม left ในที่นี้ก็คือเหลืออยู่ใช่ไหม but aren't we on the same side เอาถ้างั้นเราก็ไม่อยู่ทางฝั่งเดียวกันหรอกเหรอ yes Victor said but they can't trust anyone trust เราก็อยู่ฝั่งเดียวกันนั่นแหละแต่เขาก็ไว้ใจใครไม่ได้หรอกนะ We may have stumbled into some kind of resistance hideout นะคะ stumble into ก็คือเรียกว่าอะไรวะเหมือนกับเจออย่างไม่ตั้งใจอ่ะไม่ได้ตั้งใจอยู่ๆก็ปุ้งเข้ามาก็อ้าวตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยstumble upon ก็ได้นะคะ stumble upon ก็เหมือนกับไปเจอใครหรือว่าไปเจออะไรสักอย่างที่เราไม่ได้ตั้งใจจะเจออยู่ๆก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยso hide out นะคะห้ามอ่าน hide out นะไม่ได้นะคำ hide out คิดได้ไงวะฉันเนี่ยคิดได้ไง hide out ก็คือที่หลบที่ซ่อนตัวของอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ this castle it makes sense doesn't it it makes sense doesn't it question tag Victor said you said it yourself.It's the one place the Nazis won't go. Make sense มันก็ make sense ใช่ไหมล่ะถ้าที่นี่มันจะเป็นที่หลบของพวกต่อต้านนะเพราะว่าเธอก็พูดเองนี่ว่ามันเป็นที่เดียวที่นาซีเขาจะไม่มาใช่ไหม Paul was afraid to feel hopeful, but then the door swung open. Standing there was a tall man with wild gray hair, glasses, and a thick mustache.Paul's knees went weak. It couldn't be, could it? Mr. Leon was supposed to be dead. Oh no. Paul was afraid to feel hopeful นะคะเขาก็กล้ากลัวก็ไม่รู้ว่าจะคือมีความหวังแต่ไม่รู้ว่าควรจะหวังไหมเพราะแบบยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นไงประตูก็เปิดปึ้งขึ้นมา swung open swung เป็นช่องสองของ swing okay swing open standing there was a tall man with wild gray hair มีผู้ชายที่เป็นไงคะสูงแล้วก็หนวดสีเทาเป็นคำว่า wild ในที่นี้จะไปแปลว่าเป็นสัตว์ป่าทั่วไปก็ไม่ได้อะไรเงี้ยผืนป่าก็ไม่ได้ไงคำว่า wild
พอเราเติมอยู่หน้า adjective อย่างนี้มันจะหมายความว่า ไม่ใช่ adjective I'm sorry หน้าคำนามมันจะหมายความว่าแบบยุ่งเหยิงก็ได้หมายความว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหเต็มไปหมดเลยก็ได้เยอะๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ wild gray hair ก็คือเป็นไงหนวดไม่ใช่หนวดผมสีเทาผมสีเทาสิผมงอกผมสีเทาผมงอกคำว่า gray hair นะคะคือผมงอกเขาไม่เรียกว่า white hair นะทุกคนเขาเรียกว่า gray hair white hair ไม่ใช้ผมงอกเรียก gray hair glasses and a thick mustache ก็คือหนวดmustache คือหนวดข้างบนนะนี่ปากนะนี่คือหนวด mustache อยู่ตรงนี้อันนี้คือจมูกเห็นปะ ฉันวาดรูปแต่ถ้าเป็นหนวดแบบหนวด beard ก็คือทั่วไปเลยอยู่รอบๆได้หมดนี่คือ beard โอเค Paul's knees went weak คำนี้ดีค่ะ went weak ในที่นี้หมายความว่าแบบเข่าอ่อนเลยเธอพอเห็นแล้วเข่าอ่อนเลยไม่พูดว่าเห็นไหมคือแบบมันไม่ได้พูดว่าแบบnot hard knee อะไรก็ไม่ใช่เนาะ when weak it couldn't be could it Mr. Leon was supposed to be dead ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย Mr. Leon ยังไม่ตายหรอกเหรอchapter 9 สุดท้ายแล้วเธอ1 2 3 4ทำไมยาวล่ะโอเคพอดีแหละเที่ยงพอดีหิวข้าวกันแล้วนะจริงแบบนึงอะจ๊ะMr. Leon, I'm sorry, Chapter 9. Mr. Leon looked equally stunned. Victor's voice broke the silence. I'm Sergeant Victor Lopez, he said, American Army, and this boy here is... Mr. Leon stepped forward and grabbed Paul into a crushing hug. And now it was Victor's turn to be shocked. Paul held his teacher tight, fighting back tears.We're old friends, Mr. Leon told Victor. When he and Paul finally stepped apart, Mr. Leon took off his round glasses and wiped away. Okay, you got Mr. Leon looked equally stunned. คำว่า equally คือเท่ากัน equal เท่ากัน equally ก็คืออย่างเท่ากันคำว่า stunned ในที่นี้ก็คือตะลึงนะคะเมื่อกี้น้องพอเขาตะลึงใช่ไหมน้องมิสเตอร์ลียองเขาก็ตะลึงเหมือนกันเลยคือใช่ไหมไม่คิดว่าจะเจอกัน Victor voice broke the silence นะคะ broke the silence ก็คือก็พูดออกมาผ่านความเงียบว่างั้น Sergeant Victor Lopez Sergeant คำเรียกเสียงว่า Sergeant นะคะจ่าไหมภาษาไทยน่าจะจ่าฉันไม่เข้าใจภาษาไทยกับแรงจ่าหมวดอะไรอย่างงี้ไม่รู้อะแต่น่าจะจ่านะใครรู้บอกหน่อยนะ I'm Sergeant Victor Lopez. He said, American Army, and this boy is Mr. Leon stepped forward and grabbed Paul into a crushing hug. Step forward นะคะก้าวมาข้างหน้าแล้วก็จับน้องพอ crushing hug ก็คือกอดแบบกอดแน่นเลยอะคิดภาพบอกเนาะ And now it was Victor's turn to be shocked.คำว่า turn ในที่นี้ไม่เกี่ยวกับเลี้ยวนะคะ turn ในที่นี้หมายความว่าเป็นตาของไม่ใช่สามียายนะ เป็นตาของวิกเตอร์ละที่จะแบบ shocked คือน้องวิกเตอร์คุณวิกเตอร์เขาก็งงใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น Paul held his teacher tight นะคะ held someone tight หมายความว่ากอดให้แน่นๆfighting back tearsกลั้นน้ำตา fighting back tears กลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมา we old friends เราเป็นเพื่อนเก่ากันเรารู้จักกันได้หมดนะคะ Victor and Paul finally stepped apart. Mr. Leon took off his round glasses and wiped away คือเช็ดอะไรดี his own tearsเดาได้ก็เช็ดน้ำตาแล้วลืมเธอได้ไหมใช่ปะวะอ๋อเช็ดน้ำตาต้องแล้วมองกันได้ไหมฉันเป็นใครเธอลืมไปแล้วหรือใครเกิดทันไหมเนี่ยเพลงเนี่ย
He put his glasses back on and held his hand out to Victor. A pleasure to finally meet you, Sergeant Lopez, he said in that deep, cheerful voice that Paul knew so well. But wait, how did Mr. Leon know who Victor was? Welcome to the headquarters of the RERUN resistance, he said. Victor had been right. So, pleasure, pleasure. ไม่อ่าน pressure แล้วก็ไม่ใช่ pressure นะคะ pleasure headquarters ก็คือสำนักงานใหญ่นะจ๊ะ I know why the Allies sent you, Mr. Leon continued. We are ready to help you with this mission. We had our people out looking for you last night, but they couldn't find you. Paul turned to Victor. A mission with the resistance? That's why Victor had come to RERUN? It seems so. ได้มาฉันรู้ว่าทำไมน้องแอดไม่ใช่น้องแอร์ไลน์ฉันรู้ทำไมแอร์ไลน์ถึงส่งเธอมาเห็นป่ะเนี่ยแอร์ไลน์สับตัวใหญ่อีกละเห็นไหมก็เลยมันต้องเป็นชื่อเฉพาะอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นจะถามว่า Airlines แปลว่าอะไรอาจจะไม่ถูกคำถามแปล Airlines คือแบบคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ so we are ready to help you with this mission. We had our people out looking for you last night. Had people out looking for you ก็คือฉันส่งคนออกไปตามหาเธอนะ looking for หมายความว่าหานะคะเมื่อคืนนี้แต่ว่าไม่เจอ couldn't find you. A mission ภารกิจเหรอภารกิจอะไรอ่ะ impossible ไหมอ่ะ It seems so ก็ดูว่าเป็นเหมือนว่าเป็นอย่างนั้น It seems so. I would have been captured, Victor said, if it hadn't been for Paul. He told Mr. Leon how Paul had climbed the tree, helped Victor escape. This kid is brave, he said. I would have been captured. Would have been คุณจัสเคยพูดไปแล้วด้วยนะคะ Would have been ก็คือเกิดสามารถที่จะเกิดขึ้นได้แต่ไม่ได้เกิดขึ้นwould have been captured หมายถึงถูกจับถูกไหม capture ไม่ใช่ถ่ายรูปนะ captured ฉันน่ะอาจจะถูกจับไปแล้วแหละถ้าไม่ใช่เพราะว่า Paul if it hadn't been for Paul ถ้าไม่ใช่เพราะว่า Paul ถูกจับไปแล้วนั่นเองคุณกุ้งบอกว่ามาสอนทุกวันไหมคะไม่ค่ะคุณเจสมาแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์วันปกติมาแบบว่างๆถ้าว่างก็จะโผล่มาเฉยๆเราเป็น weekend reading กันนะคะฮิHe told Mr. Leon how Paul had climbed the tree, how he'd helped Victor escape. This kid is brave. This kid is brave. เด็กคนนี้กล้าหาญมากนะนั่นเองนะคะ I've always known that, Mr. Leon said proudly, but then his eyebrows pressed together with worry. I always known that ฉันก็รู้มาตลอดนั่นแหละใช่ไหม proudly พูด proudly ก็คือพูดอย่างภูมิใจเลยนะคะ eyebrows ไม่อ่าน eyebrows นะ eyebrows อันนี้คือคิ้วนะคะ eyebrow pressed together with worry ตรงตัวเลยคือเป็นยังไงมันคิ้วขมวดเนี่ยทีเนี้ยpressed together with worry. Paul, how did you possibly know to come here? Did you know that this was a resistance base? Did you have any idea that No, sir, Paul exclaimed. I thought nobody would be here. And Mr. Leon, I was there when you got shot. I thought you... He stared at his teacher and it all came back. Those 3 shots, the screams, the sight of Mr. Leon's lifeless body sinking into the river. Paul's throat tightened and he looked down at the dusty stone floor. How did you possibly know to come here? มันเป็นไปได้ยังไงที่เธอจะรู้ว่าต้องมาที่นี่ใช่ไหมคะ Did you know that this was a resistance base? เธอรู้หรอว่าที่นี่มันเป็นแบบเบสของฝ่ายต่อต้าน Did you have any idea that
เธอรู้หรือเปล่าว่าจุดเนี่ย have any idea ครูจัสก็จะไม่แปลว่าเธอมีไอเดียไหมว่าเพราะในสถานการณ์นี้ไม่ใช่ถ้าเราจะบอกว่าเธอมีไอเดียไหมว่าฉันตายเข้าใจปะมันก็เนี่ยแต่ว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าฉันจุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม no sir ไม่ครับผม exclaimed ก็คือรีบแบบรีบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับรีบเถียงออกมารีบตอบออกมานะคะตะโกนออกมาได้หมด I thought nobody would be here and I was there when you got shot I thought you know dead or whatever so he stared at his teacher ก็จ้องไปที่คุณครูของเขานะคะแล้วก็ it all came back เธอพูดแค่นี้ภาพทุกอย่างมันกลับมาในหัวคือแค่ได้มองหน้าใครแล้วภาพทุกอย่างกลับมาในหัวพูดได้อย่างนี้เลยค่ะ it all came back those 3 shots เขาเห็นว่ามิสเตอร์ลียงที่เป็นอาจารย์เป็นคุณครูของเขาเนี่ยถูกยิง3 ครั้งใช่ไหมแล้วก็เห็นว่าแบบม่องไปแล้วอะแล้วก็โดนเอาไปทิ้งที่แม่น้ำโอเค Paul's throat tightened นะคะ tighten คอเริ่มแห้งTighten ในที่นี้มันคือเหมือนแน่นจะแปลว่าคอแน่นก็ไม่ใช่ไงถูกปะมันเหมือนกับการแบบHe looked down at the dusty stone floor dusty ฝุ่นนะคะ floor I'm sorry Paul Mr. Leon said softly I wish I could have let you know that it was all right but only a few people know that I escaped if the Nazi had caught me it would have put the lives of many people in danger. It's far better that the Nazis believe I'm at the bottom of that river. Paul didn't doubt that. เขาก็บอกตรงๆเลยว่าขอโทษด้วยนะแต่มันก็มีไม่กี่คนหรอกที่ฉันรู้ว่าฉันหนีออกมาได้นะคะเพราะว่าถ้าเขาโดนจับได้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับชีวิตอีกหลายคนที่จะต้องตกอยู่ในอันตรายก็ให้เขาเชื่อซะว่าฉันน่ะนอนอยู่ที่ bottom of the river อยู่ในแม่น้ำใต้พื้นแม่น้ำนั่นเอง so Paul didn't doubt that เขาก็เข้าใจก็คือไม่ได้สงสัยอะไรเลย have no doubt Victor Mr. Leon said let's get you settled so we can get to work คำนี้ดีทุกคน settled ถ้าเราบอกว่า let's get you settled มันหมายความว่าให้เราแบบจัดการอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยคิดภาพออกไหมเวลาเราไปโรงแรมอย่างเงี้ย okay let's go up to the room and get settled a little bit and then we can go out for dinner คิดภาพออกป่ะก็คือถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวขึ้นไปจัดของอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วกันนั่งพักสักนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาใช้คำว่า settled so we can go to work Mr. Leon led them out of the room Someone was waiting for them. Kuru. She's my carrier pigeon, Victor told Mr. Leon. Excellent. Mr. Leon said. ไม่พูด excellent. Excellent. She can send a message back that you've made it. She can send a message back that you've made it. นางแอลลี่สามารถที่จะส่งใช่ไหมส่ง message กลับไปได้ว่าYou made it แปลว่าอะไรเธอทำได้แล้วใช่ไหมก็คือ you made it ก็คือเธอปลอดภัยดีเธอบรรลุสิ่งที่เธอต้องการจะทำอะไรอย่างนี้ Victor had Paul eyed each other they'll tell Mr. Leon about Ellie later that pigeon wasn't going anywhere Mr. Leon introduced them to Pierre ภาษาไทยจะอ่าน Pierre ภาษาอังกฤษก็คือ Pierre ภาษาฝรั่งเศสก็จะเป็น Pierre ไปใหญ่อีก แล้วแต่ว่าคือใครเนาะ so the man who dragged them in here he wasn't wearing his mask anymore Paul recognized him he was a policeman in town policeman ไม่อ่าน policeman เต็มกันหมดเต็มโมโนโทนชัดพร้อมกันทุกคำ policeman police เห็นปะ policeman ก็คือ he's a policeman in town เป็นตำรวจในห้องไม่ใช่ในห้องสิในเมืองนั่นเองนะคะจำได้ไหม recognized
mask okay sorry for the rough welcome rough คำนี้ต้องเสียงว่า rough นะคะ rough ก็คือในคอนเท็กซ์นี้ก็คือขอโทษด้วยสำหรับการต้อนรับที่ค่อนข้างจะแบบโหดร้ายไปนิดนึงคำว่า rough ก็มีความหมายเยอะแล้วแต่คอนเท็กซ์เป็นอีกคำหนึ่งที่เยอะมาก Pierce said giving Paul's shoulders a squeeze นะคะเขาก็ give shoulder a squeeze ก็คือก็บีบไหล่นั่นเอง Paul understood why Pierce had been so protective but he also knew Pierce's old rifle wouldn't do much good if the Nazi raided this place. Hopefully, the legend of the dragon would keep the Nazis away. And if that didn't do it, the story of the burnt body should scare them off. Raided หมายความว่าการเข้าไป raid อะภาษาไทยก็ใช้ไหมอะเหมือนการเข้าไปแบบจู่โจมเคลียร์พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ raid นะคะ legend ก็คือตำนาน legend scare something off ก็หมายความว่าทำให้กลัวทำให้เขาออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใกล้ละ Victor and the men disappeared down the winding hall with Ellie fluttering behind. Now Mr. Leon and Paul were alone. Paul, his teacher said, it's not safe for you to leave here now.I know the Nazis are searching everywhere for Sergeant Lopez, and someone might have spotted you in that area. We need to find out exactly what the Nazis know, so I want you to stay here. Ooh. มีคำไหนไหม spotted นะคะ Sergeant fluttering ในที่นี้ก็คือการแบบปั๊มตามไปอะแต่ว่าตามแบบก๊อกแก๊กอย่างเงี้ย fluttering Paul's skin tingled ขนลุกไหมมันไม่ใช่ขนลุกขนาดนั้นแบบโอเคมันก็ขนลุกแหละมันแบบถ้าแปลตรงตัวมันจะหมายความว่าเขามันจักกะจี้ผิวเขาอะ แต่มันไม่ใช่แบบ goosebumps ขนาดนั้นเนาะรู้สึกแบบสะดุ้งขึ้นมา He wanted to stay but then he thought of Maman What about my mother ไม่อ่านว่า mother Paul asked He couldn't just not come home she'd be frantic with worry frantic ก็คือการทำอะไรไม่ถูกอะ franticด้วยความโกรธก็ได้ด้วยความกลัวก็ได้ด้วยความเป็นห่วงก็ได้มันสั่นไปหมดมัน frantic นั่นน่ะใครมีภาษาไทยสวยๆบอกได้นะ About your mother Mr. Leon said she's due here in just a couple hours Ooh แม่เธอนะเธอ due here หมายความว่าอะไรอะแปลได้ไหม she's due here in just a couple hours หมายความว่ายังไงนางก็จะมาอยู่เนี่ยจะมาที่เนี่ยน่าจะถึงเนี่ยอีก 2-3 ชั่วโมงนะคะคุณน้องสวัสดีค่ะ He spoke slowly like when he was explaining a math problem that wasn't as simple as it looked. It took a moment for the meaning of Mr. Leon's word to sink in. Maman? Paul said, Is she in the resistance?How was that possible เข้าใจคอนเท็กซ์ทั้งหมดก่อนไหมน้องพอเขาก็เขาเป็นห่วงแม่ถ้าเขาไม่กลับบ้านแม่ก็จะทำเป็นห่วงถูกไหมคุณลีอองเขาเลยบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกแม่เธอเดี๋ยวอีก 2-3 ชั่วโมงก็มาละที่เนี่ยมาที่เนี่ยเขาเลยบอกโอ้ no อะไรนะเกิดอะไรขึ้นทีนี้คำว่า sink in ในที่นี้คือหมายความว่าถ้าแปลให้เป็นภาษาไทยง่ายๆมันจะหมายความว่าเพิ่งเข้าใจอ่ะเพิ่งประมวลผลเสร็จอ่ะ sink in โอเคเมื่อกี้เขาฟังแล้วเขาแบบอะไรนะแล้วพอมัน sink in แล้วเขาถึงรู้ว่าเดี๋ยวก่อนนะเธออย่าบอกนะว่าแม่ของฉันอ่ะเป็นพวกฝั่งต่อต้านเหมือนกัน How was that possible เป็นไปได้ยังไงเห็นไหมฉันไม่อ่าน possible ไม่ possible ไม่ possible เสียงข้างหน้า stress เสียงไปเลยดัน2 หน้าสุดท้ายแล้วค่ะป่ะ
อ้าวอีกละโถ ไม่ได้อะทำไมอะแป๊บหนึ่งนะอะไรวันนี้โอเค maman quite quiet gentle maman คือ maman เป็นภาษาฝรั่งเศสแม่เนาะ so quiet ก็คือแม่ฉันเนี่ยนะที่เงียบๆที่แบบอ่อนโยนของฉันเนี่ยนะเป็นพวก resistance หรอ Mr. Leung nodded she's one of many people Le Croc who are a part of this fight. She's one of our best messengers. Messengers ไม่อ่าน messenger messengers stress เสียงนะคะ Paul thought of all those mornings when Maman left on her bicycle before dawn. When she got home late, her face flushed, peering out the curtains as she fixed supper. Dawn หมายถึงรุ่งสางพระอาทิตย์เพิ่งยังไม่ขึ้นเต็มที่อ่ะยังแบบมีแสงอ่อนๆเขาเรียกว่า dawn โอเคตรงข้ามกับ dusk ที่เป็น dusk ก็คือพระอาทิตย์ตกที่แสงมันจะเริ่มสลัวละใช่ไหม dusk and dawn so curtains ภาษา well ถ้าเป็นอังกฤษน่าจะอ่าน curtains แต่ว่าอเมริกันจะตัดเสียง t ออกเหลือ curtains นะคะอ่าน curtains ก็ได้ไม่ผิดได้เหมือนกัน as she fixed suppers คืออะไรอ่ะทำไมต้องไป fix supper วะทำไมต้องไปซ่อมมันเหรอคะเธอคำว่า fixed นอกจากจะหมายความว่าซ่อมแซมแล้วถ้าใช้กับอาหารมื้ออาหารมันหมายความว่าทำอาหารนะคะความหมายเดียวกับคำว่า cook okay so she cooked supper cooked dinner cooked breakfast มันก็ใช้คำว่า fixed dinner fixed supper fixed breakfast ได้เหมือนกัน Paul felt that this world has suddenly cracked open and inside was a world filled with dangerous secrets more dangerous than Paul could imagine dangerous imagine I know your mother I know your mother wanted to keep you safe I'm sorry oh my I know your mother wanted to keep you as far as possible from this Mr. Leon said but you found your way here anyway Waves of feelings sloshed through Paul's head and heart. Waves of feelings เข้าใจไหมคือน้องเพิ่งรู้ว่าแม่ตัวเองเนี่ยที่จริงเป็นแบบอยู่กับทางต่อต้านเป็นสายลับหรอโอ้โหตั้งตัวไม่ถูกไหม Waves of feeling ก็คือโอ้โหความรู้สึกที่มันเป็นคลื่นหลั่งไหลเข้ามาเลยทีเนี้ยคำว่า slosh through ก็คือไหลหลั่งเข้ามาในหัวและในหัวสมองและหัวใจว่างั้นเถอะ There was fear because Paul thought of the thousands of people in the resistance who had been caught men women and teenagers There was some anger how many lies had Maman told Paul over the yearsมีทั้งความกลัวนะคะเพราะเขารู้ว่าไม่กี่พันคนที่โดนจับไปเนาะแล้วก็ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็วัยรุ่นนะคะแล้วก็มีทั้งความโกรธเพราะว่าไม่รู้ว่ามีแบบโดนโกหกอะไรอยู่บ้างประมาณนั้นเถอะ lies okay over the years ปิ๊งเอาอีกแล้วว่าทำไมเป็นอย่างนี้ okay but the feelings that rose up inside Paul brighter than all the others were hope and prideแต่ว่าความรู้สึกที่เด้งขึ้นมาที่สุดเลยเนี่ยทั้งความกลัวความโกรธความอะไรมีหมดแต่สิ่งที่ชัดเจนขึ้นมาเลย brighter than all the others เห็นไหมสว่างกว่าอย่างอื่นเลยก็คือความรู้สึกของการมีความหวังและความภูมิใจนะคะ pride and hope Mr. Leon was alive The people of Le Croc hadn't given up
They were fighting back. Maman was part of the resistance. Paul stood up taller. Mr. Leon, he said, please let me help. จบแล้ววันนี้ได้ไหมทุกคนเรา chapter 10 กันแล้วทีเดียวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูชิว่าเราต่อถึงไหนกันนะคะค่อนข้างเร็วนะวันนี้เดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้จะอ่านเร็วขึ้นจะได้พอดีวันนี้คุณจะเห็นแล้วมันศัพท์มันน่าแบบมันควรจะรู้อะก็เลยแปลค่อนข้างเยอะด้วยนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวยังไง ไปสามารถที่จะไปดูกันย้อนหลังได้นะคะทุกคนค่ะเข้าไปที่ช่องสีแดงขออีกรอบหนึ่งประชาสัมพันธ์ช่องสีแดงนะคะกดลิงก์ตามที่โปรไฟล์ของคุณเจสไปเลยแล้วเดี๋ยวว่างๆตอนเธอขับรถตอนเธออาบน้ำตอนเธอล้างจานอะไรเงี้ยเธอลองฟังดูนะฟังเสียงแล้วก็ฝึกออกเสียงตามความหมายไม่ต้องเข้าใจหมดก็ได้แต่ลองฝึกออกเสียงพูดตามอย่างเงี้ยก็จะเริ่มอย่างน้อยก็จะได้อะไรเพิ่มขึ้นแหละเชื่อฉันโอเคป้าหิวข้าวแล้วจ้าทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ค่ะฉันอ่านมาตั้งแต่บ่ายตั้งแต่9:30อันนี้3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ใจเอาขนาดนี้กันเลยทีเดียวขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับไลฟ์ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับดอกไม้แล้วก็ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบทุกอันเลยนะจ๊ะสู้ๆนะคะทุกคนค่ะ Have a good night if you not in Thailand นะคะพี่เดบบี้ have a good night ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันประมาณ10 โมงนิดๆนะทุกคนนะอยากเก่งสูบ่อยๆนะคะฝากด้วยนะคะบาย